ฮัลโหลไลฟ์สไตล์บายส้มซ่าแชร์เดียวมันเกิดขึ้นทุกวันสร้างชาติมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะมาค่ะส้มซ่าจะมาแนววิธีตัดชายเรดแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะสมมุติว่าเขาจะเอาขึ้นนิ้วครึ่งใช่ไหมคะมันจะมีซับข้างในด้วยนะคะเห็นตะเข็บไหมคะนี่คือตะเข็บนะคะนี่ค่ะง่ายๆนะคะถ้ามีซับแบบนี้นะคะให้ทำแบบนี้ด้านในนะคะโดยการเจาะแต่ไอ้ซับด้านในอะค่ะที่ตรงไหนตรงนึงอะค่ะดึ๊บนี่เอาออกมานะคะหลังจากที่เรานี่นะดึ๊บท่านจะสาธิตง่ายๆนะคะสำหรับช่างมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเราจะตัดเดทยังไงให้ง่ายขึ้นนะคะมาค่ะนะคะกลับออกมานะคะเห็นไหมคะเมื่อกี้ช่างเอาให้ดูอะค่ะเรากลับออกมาตัดด้านในนะคะจะเอากี่นิ้วนะคะอันนี้ช่างฟ้าตัดนิ้วครึ่งนะคะแล้วก็กลับออกมานะคะเขาจะมีซับด้านในอะค่ะเห็นไหมคะเราก็จะได้เนี่ยเราแค่เจาะริมนี้หน่อยเดียวนะคะเห็นไหมคะแล้วก็กวนเราไปด้านในอันเนี้ยเราจะตัดไม่ตัดก็ได้นะคะที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคะมันมีซับนะคะเราจะตัดไม่ตัดก็ได้แต่ช่างซ่าจะตัดสักประมาณสักเหลือไว้ให้ลูกค้าสักหน่อยนึงนะคะตัดก็อย่าตัดให้หมดนะคะให้ตัดอะไรนะเขาเรียกอะให้ตัดเผื่อลูกค้าไว้แก้ด้วยนะคะถ้าจะตัดออกครึ่งนิ้วพอค่ะเห็นไหมล่ะคะง่ายๆไอ้วิธีเอาชายเดรสสไตล์นี้ขึ้นนะคะเนี่ยง่ายๆนะคะบางคนก็จะช่างใหม่คิดไม่ออกนะคะว่าทำยังไงสวัสดีซ่าจ้าแม่ทำคลิปลง YouTube ลูกได้ไปแล้วเหรอยังค่ะแม่ดูบ้างไว้วิธีของไทยสุดๆเลยยังค่ะถ่ายรูปไม่เจอไว้เพื่อลืมถอดร้านยายซ่าทำคลิปอยู่ที่รักของฉันทำคลิปบอกน้องๆรุ่นใหม่มือใหม่อยู่โอเคหลังจากเราตัดออกแล้วนะคะอย่าตัดซะจำริมเลยนะคะเห็นไหมแล้วเราก็ปิดรูไอ้นี้ให้เขาเลยนะคะเห็นไหมที่เราเจาะนะคะบึ๊บนั่นเห็นไหมคะง่ายๆ easy เลยใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราก็บึ๊บแล้วก็เก็บคืนนะคะเก็บคืนที่เราเจาะเพื่อเอาตัดชายเข้าอะค่ะเห็นไหมคะปิดชายแล้วก็กลับออกมาเห็นไหมคะง่ายใช่ไหมคะวิธีลดความสั้นเดรสที่มีซับด้านในนะคะเห็นไหมคะบึ๊บเนี่ยคะง่ายๆใช่ไหมคะเรียบร้อยเห็นไหมคะ easy
นะคะแล้วมันก็จะได้สไตล์เดิมอะค่ะ เอาเข้าไปจับข้างในให้เท่ากันระหว่างซับกับข้างนอกนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะง่ายไหมล่ะคะ DIY บายซ้ำซ่าแน่แนวนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ